สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้พี่ติ๋มจะชวนมาทานบะโกกีนะคะซึ่งเราทำเสร็จเมื่อเช้านี้ ก็อร่อยมากค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ก็มีบะโกกีแล้วก็ข้าวแล้วก็ผักแล้วก็น้ำพริกของเกาหลีค่ะซึ่งเราก็มีลาบไก่ซึ่งทำเมื่อเช้านี้เพราะว่าดื่มเหล้ากับคุณสามีซึ่งไม่ใช่ของดีนะคะน้องๆมันเลยแบบอาการไม่ค่อยดีก็เลยทำนี่กับบะโกกีบะโกกีอร่อยมาก